การผลิตถั่วเน่าเพื่อเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนเป็นการออกแบบอุปกรณ์และกระบวนการผลิตถั่วเน่าเพื่อนำไปจัดจำหน่ายซึ่งจะต้องมีความสามารถในการผลิตได้รวดเร็วและได้แผ่นถั่วเน่าปริมาณมากเพียงพอและในทุกขั้นตอนของการผลิตต้องเป็นไปตามหลักของสุขาภิบาลอาหารสามารถควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้สม่ำเสมอในการผลิตทุกครั้งการแช่และต้มถั่วนำเมล็ดถั่วเหลืองมาร่อนเพื่อให้เมล็ดรีบและผงฝุ่นลอดตะแกรงทิ้งไปแช่ถั่วในถังใบใหญ่แช่ถั่วไว้1 คืนถั่วจะดูดน้ำเข้าไปทำให้เมล็ดถั่วนิ่มและพองตัวใช้กระชอนตักถั่วใส่ในหม้ออัดความดันเติมน้ำให้ท่วมถั่วปิดฝาหม้อเตรียมนำไปต้มประมาณ1 ชั่วโมงถั่วก็จะเปื่อยแต่ถ้าใช้หม้อธรรมดาจะต้องต้มนาน 3-4 ชั่วโมงวิธีหมักถั่วในตู้หมักวางตะกร้าบนถาดรองผ้าขาวในตะกร้าแล้วรีบตักถั่วในหม้อที่กำลังร้อนใส่ลงไปโรยผงถั่วเน่าลงไป1 ช้อนเป็นการเติมสปอร์ของเชื้อบาซิลัสในการหมักรีบปิดผ้าทันทีเพื่อป้องกันการปนเปื้อนและรีบคลุมพลาสติกกันความชื้นรีบนำตะกร้าเข้าไปวางในตู้หมักนี่คือการเรียงตะกร้าในตู้หมักแผ่นพลาสติกจะเป็นตัวกันไม่ให้น้ำในตะกร้าใบข้างบนหยดลงมาเปื้อนตะกร้าใบข้างล่างใช้เวลา3 วันถั่วก็จะหมักกลายเป็นถั่วเน่าสานี่คือลักษณะของถั่วเน่าสาที่หมักได้ถั่วจะมีกลิ่นเฉพาะตัวไม่มีกลิ่นเหม็นถ้าตักดูจะเห็นเส้นใยเหนียวอยู่ระหว่างเมล็ดถั่วแสดงว่าพร้อมที่จะนำไปทำแผ่นถั่วเน่าได้แล้ว